สวัสดีครับหมอกฤษณะนะครับวันนี้มีเช็คคนไข้ปวดตึงคอบ่าไหล่นะปวดเอวนะครับแล้วก็ตึงขาสองข้างนะครับตอนที่จะปรับกระดูกนะครับนวดปรับกระดูกปรับสมดุลร่างกายเนี่ยต้องคลายกล้ามเนื้อก่อนนะครับคลายกล้ามเนื้อทั้งหลังให้หมดเลยจะตรวจดูกล้ามเนื้อความตึงของกล้ามเนื้อก่อนนะกล้ามเนื้อหลังเนี่ยจะมีการตึงทั้งสองข้างนะก็แน่นก็บ่าด้วยโครงสร้างกระดูกตรงนี้มีการโก่งตัวขึ้นมาหน้า L3 L4 นะตรงนี้แล้วก็ T4 T5 ที่กดเจ็บนะตรงนี้เจ็บไหมครับนะแล้วก็ T2 T1 T2 เจ็บเหมือนกันนะ1 จุด 2 จุดนะฮะแล้วก็3 จุดที่กระดูกมีปัญหาคลายกล้ามเนื้อก่อนคลายกล้ามเนื้อสะบักคลายกล้ามเนื้อทั้งสองข้างนะครับสไลด์ตามร่องสะบักจะลงน้ำหนักสักหน่อยนะครับคลายกล้ามเนื้อน่องนะครับรอบนึงผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายครับหายใจเข้าออกโอเคหายใจเข้าครับออกเยี่ยมคลายนอนหงายเหมือนเดิมผ่อนคลายหลวมๆครับยังน้ำหนักลงคลายโอเคตะแคงตัวมาครับผ่อนคลายนะไม่ต้องเกรงโอเคยืดนะครับเยี่ยมขาด้านนี้ลงครับแขนขาด้านนี้ขึ้นตะแคงตัวมาเลยทิ้งตัวมาเลยยืดครับเยี่ยมครับเยี่ยมโอเคผ่อนคลายโอเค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 นิดเดียวผ่อนคลายโอเคยก
ตัวยืดตัวหนึ่งครับสองครับสามครับยืดเยี่ยมโอ้โหผ่อนคลายครับโอเคหนึ่งครับสองสามสี่คลายก้มไหล่ก้มโอเค แม่มันเจ็บอ่ะ เจ็บไหมทนเยี่ยมจันทบูสั่งเยี่ยม